สวัสดีครับ8สกิลพาร์ท3ครับต่อจาก EP ที่แล้วที่จบที่เพียวโคเด็กครับเรามาเริ่มอันแรกกันเลยครับทอยฮอสครับทอยฮอสม้าไม้เมืองทอยนะแต่คนละทอยกันอ่ะนอกเรื่องก็คล้ายๆแทงม้าครับแต่อันนี้เป็นแทงทุกราวนะน่าจะดีกว่าแทงม้าปกตินะผมว่าแทงม้าปกติมันได้เงิน55กับ85ครับแทงม้านี้ได้50กับ100อ้าวอันนี้ดีกว่าเยอะเลยเนี่ยแทงทุกราวดีกว่าม้านู้นอีกฉะนั้นถ้าใครจะเล่นม้าเนี่ยครับอย่าเล่นนะซื้อนี้แทนได้เงินเยอะกว่าครับก็คือถ้าแทงถูกได้50 100 150น่าสนใจนะแทงม้าปลดล็อกเลยเดี๋ยวค่อยไปหาล็อกกันอื่นต่อไปเป็นบาลานซ์สกิลครับถ้าเราซื้อสกิลอันที่ EXP สูงสุดมันจะสุ่มมีโอกาสที่จะเพิ่ม EXP ให้บันอื่นนะครับบันอื่นๆนะหรือว่าล่างสุดต่ำสุดนะบันที่ต่ำสุดก็คือมันจะดัน EXP ให้เราแบบได้แบบสูสีอะให้แบบทุกบันที่อยู่7บันที่ไม่ใช่บันหลักของเราอะได้ตามสูสีที่สุดก็เฟส1เป็น60เฟส2 80เฟส3 80ครับแต่ว่าเฟส3ได้3 EXP นะต่อไปเป็นหินหยิบสกิลทองครับก็คือเราสามารถเลือกสกิลทองมาใช้ได้เลยทันทีซึ่งถ้าหยิบมาเฟส1อะแล้วมีคนเล่นซาตานซาตานแตกเลยนะถ้าเราเลือกสกิลทองดีๆซาตานแพ้ได้เลยนะครับสมมุติแบบหยิบเอเลดทันเดอร์มาอย่างเงี้ยซาตานนี่ถ้าเจอต้นเกมไม่มีไอเทมเฟส2อะแพ้แน่นอนก็เฟส1ครับจะไม่ได้เงิน200โกเป็นเวลา4ราวนะก็คือค่าสกิลทอง300ก็ต้องเสียเงิน800ในการซื้อครับก็ถือว่าขาดทุน500แต่ก็ใช้ดีๆก็ได้เซฟเลือดนะเฟส2เสีย164ราวครับก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ640นะก็ขาดทุน300นิดๆ340แล้วก็เฟส324ราวครับอันนี้ก็ดีนะจริงๆเฟส3มาดีเลยเพราะว่าไม่ขาดทุนมากเท่าไหร่แล้วก็สามารถไปหยิบพวกสกิลทองในบันที่เราไม่ได้อัพมาอะไรเงี้ยแบบบันนั้นยังไม่ถึงดาวด้วยซ้ำแต่ได้สกิลทองมาใช้อ่ะต่อไปเป็นดาบม่วงครับก็คือถ้าเราชนะคู่ต่อสู้ได้เราจะขโมยเลือดของคู่ต่อสู้มาครับสมมติในตาแรกที่เราเจอกันอ่ะมันจะดาเมจ1-1ทั้งคู่ใช่ไหมถ้าเราชนะปุ๊บเขาจะต้องเลือดลด1เหลือ29ใช่ไหมแต่ดาบม่วงจะดูดเพิ่มเข้าไปอีกเป็นอีก1ดาเมจเขาก็จะเหลือ28ทับ29โดนลดแม็ก HP ไปด้วยครับแล้วก็โดนดูดเลือดเพิ่มไปด้วยเฟส1ขโมย1เฟส2ก็ขโมย1เฟส3ขโมย2ครับต่อไปเป็น EXP ครับถัง EXP นะคล้ายๆถัง E เลยครับ ก็เป็นแบบกดใช้ครับก็คือมันจะมันจะเอา EXP ทั้งหมดครับที่เรามีอ่ะไปถมให้3บันแรกของเราฉะนั้นถ้าอยากจะใช้จริงๆครับต้องเล่นทั้ง8บันรวมกันให้ได้ประมาณ120มั้ย120บวกมันจะได้แบบไปถมโดน3บันได้40ได้สกิลทอง3สกิลเลยครับวิธีเล่นของไอเทมชิ้นนี้นะก็ทั้ง3เฟสเหมือนกันเป๊ะครับฉะนั้นมันต้องเล่นคู่กับพวกไอเทม EXP เนี่ยหรือว่าเล่นกับบาลานซ์สเกลก็ดีครับอาจจะหยิบบาลานซ์สเกลมาก่อนแล้วเฟส2มาเจออันนี้หรือหยิบอันนี้มาก่อนแล้วมาเจอบาลานซ์สเกลทีหลังอะไรเงี้ยก็ได้ครับต่อไปเป็น Goblin Stardust ครับทำงานเหมือนเหรียญทองเลยครับก็คือซื้อสกิลในบันนั้นจะได้ลดราคาครับไม่ได้ลดราคาดิจะได้เงินคืนนะแต่ว่าอันนี้มันจะสุ่มบันมาให้ครับในแต่ละราวนั้นมันข้อเสียคือมันไม่ได้บันที่เราต้องการแต่ว่าข้อดีคือมันได้ตังค์เยอะกว่าครับ25 30 40ครับได้ตังค์เยอะกว่าเหรียญทองต่อไปเป็นถุงคนแพ้ครับก็คือเมื่อเราแพ้เรื่อยๆนะแพ้เรื่อยๆมันจะเก็บสแต็กไปเรื่อยๆครับแล้วพอเราชนะมันถึงจะเอาสแต็กนั้นมาให้เป็นรางวัลนะก็จะได้เป็นเงินกับสกิลที่เป็นบันหลักของเราครับประมาณนั้น
ฉะนั้นถ้าจะเล่นต้องเล่นกับไอเทมซอมบี้แล้วต้องหาทางชนะคืนมาให้ได้ด้วยครับก็อาจจะเป็นแบบถุงซอมบี้1แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายเป็นไอเทมไว้พลิกเกมเช่นลีลิกอะไรเงี้ยเพื่อให้เราชนะได้ครับก็พยายามเก็บให้ได้เยอะนะยิ่งเยอะยิ่งได้กำไรเยอะมากครับยิ่งได้รางวัลเยอะมากถ้าได้กำไรตอนช่วงสแต็กน้อยๆมันจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีแค่2เฟสนะเป็น1-2ต่อไปเป็นสมุดม่วงครับคือในแต่ละตาเราจะเสียเงินตามนี้เลยครับ105 110แล้วก็100ครับคือเราจะโดนเสียเงินเข้าไปให้สมุดครับแล้วแต่ว่าสกิลแรกที่เราซื้อจะฟรีฉะนั้นถ้าเราสมมติเราหยิบสมุดในเฟส1มาครับถ้าเราเอาเก็บไว้ซื้อสกิลแรในครั้งแรกเราก็จะได้กำไร95ถูกไหมสกิลแรราคา200แต่เราเสียแค่105ถ้าซื้อสกิลทองก็กำไร200กว่าอะไรเงี้ย195อะไรเงี้ยผมใช้บ่อยแล้วผมก็เลยล็อกไปครับต่อไปเป็นฟูโกครับเหลือเฟสเดียวแล้วเฟส2ก็คือเมื่อเราแพ้เราจะได้สกิลเคาน์เตอร์ของคนที่ชนะเรานะเคาน์เตอร์ก็คือสกิลที่เป็นบัลลักของเขาสมมติเขาเป็นสายอันติใช่ไหมแล้วเขาชนะเราก็จะได้ตัดอันติครับแล้วเขาจะได้เงิน130โกครับก็ค่อนข้างดีอยู่นะค่อนข้างดีอยู่จริงๆก็น่าปลดเอาออกมาเล่นต่อไปเป็นการ์ดชัฟเฟิลครับก็เป็นแบบกดใช้นะกดใช้มี1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งครับถ้าอันนี้คือผมไม่เคยใช้แต่ถ้าเท่าที่เห็นมาคือจะเอาทุกสกิลที่เรามีครับไปรวมอยู่บันเดียวเอาไว้แบบเปลี่ยนบันได้อะไรเงี้ยไปแบบว่ารีเซ็ตใหม่เป็นการแบบโยกสายเลยอย่างเงี้ยก็คือมันเหมาะสำหรับเล่นแบบว่าเล่นบันต้นเกมก่อนอะไรเงี้ยแบบสมมติตานั้นเอาแบบมาเป็นแอตแทกคีตีต้นเกมไวๆแรงๆกดต้นเกมหนักๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอตอนท้ายๆเกมใช่ไหมเขามีตัดดาบเต็ม5อะไรเงี้ยเราไม่ไหวแล้วเราก็กดชัฟเฟิลปุ๊บเปลี่ยนสายไปเลยอะไรเงี้ยเขาไอสายดาบที่เขาซื้อมาก็จะแบบว่าไม่มีผลกับเราแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละต่อไปเป็นกำไรวิสดอมครับก็จะสุ่มซื้อสกิลในราคา 50% ในบันในสกิลที่เรามีนะตอนนั้นนะครับก็ฉะนั้นถ้าอยากได้สกิลอะไรก็พยายามคาไว้ก่อนจะเข้าเฟสต่อสู้นะเหลือไว้มันจะสุ่มซื้อก็ถ้าซื้อโดนคอมมอนก็กำไร50ซื้อโดนแรกำไร100ซื้อโดนสกิลทองก็150ประมาณนั้นแต่สกิลทองคงไม่ได้ใช้หรอกกันนั้นนะเพราะว่าเราควรซื้อเองนะต่อไปเป็น Lucky Teacher ครับก็ถ้าเราซื้อสกิลแรเราจะได้สกิลคอมมอนของบันนั้นแบบสุ่มมาให้ครับเฟส1ได้6ครั้งเฟส2 6ครั้งเฟส3 7ครั้งครับต่อไปเป็นบันมิดเดิลครับก็มี2ขั้นตอนคือเมื่อเราซื้อคอมมอนครบ1บันครับเราจะได้โก180ก็สูงสุดก็คือ8บันก็180คูณ8ไปนะแล้วก็ถ้าซื้อครบทุกสกิลเลยครับอย่างละ1นะที่พูดถึงเนี่ยคืออันนี้คือซื้อแค่อย่างละ1พอครับถ้าซื้อครบทุกสกิลของบันนั้นเลยก็ได้อีก180ครับรวมเป็น1บันจะได้2ครั้งนะสูงสุดก็คือ360เป็นไอเทมที่ทำเงินได้ดีมากครับทำเงินได้แบบเป็นพันถ้าเล่นจริงแต่ว่าต้องเล่นกับพวกกอบลินหรือมังกรครับที่ต้องการสกิลยูนิคเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ไม่ยูนิคก็เล่นได้นะอย่างมากเท่าที่ผมคำนวณก็ขั้นต่ำก็ประมาณเต็ม2บันก็360คูณ2ก็720นะเต็ม2บันแล้วก็ไอ้บันที่3อาจจะมีแค่คอมมอนอย่างละ1ก็ราว900นะกำไรเฟส1 180เฟส2 180เฟส3 180ครับโดนเนิร์ฟมาหนักอยู่ต่อไปเป็นแหวนโอกาสสุดท้ายครับถ้าเกิดเราตุยเราจะได้โอกาสสุดท้ายกลับมาอีกครั้งคือเลือดเราจะกลับมา1แล้วได้เงินคืนมา600ครับมาเป็นโอกาสที่2ของเราเฟส1 600เฟส2 550เฟส3 500ครับต่อไปเป็นหินเพิ่มเวลครับมันจะมีโอกาสนะทุกครั้งที่เราเลเวลอัพจะมีโอกาสเลเวลอัพซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเฟส1 40%เฟส2 45%เฟส3 50%ครับซึ่งผมใช้ค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามันไปเอาคอมโบกับไอเทมอื่นๆได้ด้วยแล้วก็การที่เราเลเวลเยอะ HP เราก็จะเยอะขึ้นครับ
ต่อไปเป็นกล่องนะผมเรียกกล่องเขียวก็เมื่อเราทำดาวครบ8บันนะครับทำดาวครบ8บันในแต่ละ1ดาว8บัน2ดาว8บัน3ดาว8บันเราจะเลือกได้3อย่างข้างล่างนี้ครับว่าจะเลือกเอาเงิน800ถึงจะเอาฮิว8หรือเราจะเป็นแรนดอมสกิล8สกิลอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันทั้ง3เฟสครับอย่างคลิปก่อนหน้าผมก็เล่นคู่กับบันมีดอลนะก็สนุกดีครับคอมโบกันคอยหาซุกสกิลทำดาวด้วยเพราะอันนี้จะทำคอมมอนอย่างละ1มันก็ได้การันตีแน่ๆแล้ว1ดาวถูกไหมต่อไปเป็นปืนทองครับก็คืออันนี้จำไม่ได้นะ ก็คือเราจะได้เงิน700หลังจากผ่านไป6ตานะแต่ว่าถ้าแพ้ผู้ต่อสู้เขาจะได้เงินเราไป100ครับแล้วเราจะเสีย100ไปให้เขาครับประมาณนั้น6ตานะต้องห้ามแพ้ถึงจะรวยผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับ700โกแล้วก็เฟส2 800โกเฟส3 900โกครับเอาไปเล่นชิ้นอื่นน่าจะคุ้มกว่าผมก็เลยล็อกไว้ต่อไปเป็นโซเชนครับเป็นไอเทมซอมบี้นะก็กดใช้ได้4ครั้งครับกดใช้ได้4ครั้งก็คือเราเลือกเพลเยอร์นั้นแล้วถ้าเพลเยอร์นั้นเขาแพ้ครับในตาที่เราเลือกHP ที่เขาเสียไปเราจะได้ขึ้นมาฮิวให้เรานะเฟส2ก็4ครั้งเฟส3ก็4ครั้งครับต่อไปเป็นยาคนยักษ์ครับก็คือถ้าเรากดเลือกในเฟส1ครับมีแค่เฟสเดียวปุ๊บจากแม็ก HP เรา30จะกลายเป็น55ครับแต่ว่าเราจะโดนดาเมจแรงขึ้นคูณ2นะไม่ใช่บวก2นะแต่คูณ2เลยครับถ้าโดนพวกดาบดำมาก็เจ็บหนักเลยครับการที่เราโดนดาเมจหนักขึ้นก็คือเราจะได้เงินตอนแพ้มากขึ้นนะครับสมมุติเราโดน10ดาเมจใช่ไหมปกติเลยได้เพิ่ม300เราก็จะได้เป็น600ครับแต่เราก็โดน20ดาเมจเหมือนกันครับเจ็บหนักอยู่เหมือนกันถ้ามองตัวเลขแล้วก็คือเราจะได้เลือดเยอะขึ้น25ใช่ไหมก็จะคือนั่นก็คือเงินที่เราจะได้ก็คือ500ครับตีเป็นไอเทมเงินเป็น500นะแต่ว่าถ้าเทียบกับไอเทมชิ้นอื่นผมว่าชิ้นอื่นน่าดีกว่าครับอาจจะยังต้องหารอไอเทมคอมโบอื่นครับที่แบบว่าถ้าเราอยู่คนแรกๆแล้วได้ผลอะไรอย่างนั้นไอเทมนี้อาจจะคอมโบได้ครับต่อไปเป็นยูชูรี่ครับเป็นไอเทมกู้ตังค์นะเราต้องคัดดีๆครับเพราะว่าบัตสโตสกิลแอนด์แรนดอมสกิลคอร์10มอคือทุกสกิลครับทั้งทุกสกิลแล้วการแรนดอมครับจะบวกค่าบวกมา10ครับก็คือมันจะแพงขึ้น10นะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกอะไรเราต้องรีเฟซหาสกิลแบบคัดจริงๆครับถ้าจะเล่นอันเนี้ยนะเป็นกู้ตังอย่างหนึ่งครับกู้ตังคัดสกิลนะก็เฟส1 850เฟส2 1,000เฟส3ก็ 1,000ครับแต่ว่าแพงขึ้นสำหรับผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มแบบอย่างแรงเลยเป็นไอเทมที่แบบมองให้เป็นเทียร์ต่ำสุดเลยผมก็เลยไม่เล่นครับต่อไปเป็นไหนะคือเป็นแบบกดใช้ได้4ครั้งครับ5ครั้ง6ครั้งก็คือจะตอนที่เรากดใช้สกิลที่เราซื้อมาจะได้ EXP คูณ2ครับถือว่าดีไหมก็เป็นไอเทมสไตล์ EXP นะการที่ได้คูณ2ก็แต่ส่วนตัวมองว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับมองสมมติสกิลตีเป็นกลมๆว่าสกิลแรคูณ2ก็ได้4ถูกไหมใช้ได้4ครั้งก็คือได้แค่ก็คือมันบวก2ต่อครั้งก็4ครั้งก็เป็นบวก8ก็ไม่เยอะไงน้อยนะต่อไปเป็นกระดาษเลดเกมครับก็คือเมื่อมีคนตุยออกจากเกมครับเราจะได้สุ่มแรนดอมสกิลมา3สกิลครับต่อการออก1คนก็สูงสุดคือ6คนนะเพราะว่าอีกคนนึงต้องเหลือเรา1เหลือมา1กับเราครับได้สูงสุด6คน6 38สกิลครับเฟส2ได้2สกิลครับก็เป็น12สกิลเฟส3ก็แรนดอมไปเลยครับ1 ถึง 2ส่วนตัวมองว่าถ้าจะเล่นจริงๆต้องเล่นเฟส1ครับแล้วไปรอเลทเลยยื้อรอเลทแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันสุ่มมันถ้าเป็นล็อกบันได้จะดีกว่าครับต่อไปเป็นตั๋วนะตั๋วเลือดครับก็คือเมื่อมีคนเสียเลือด
เราจะได้เงินเยอะขึ้นเราจะได้เงินนะเมื่อแบบต่อ5เลือดเราได้15โกต่อ5เลือดที่เขาเสียทุกคนนะทุกคนรวมกันนะครับสมมติรวมกันทุกคนแบบเสียเลือดรวมกันได้10เราก็ได้30โกนะอันนี้20โก25โกโดนเนิร์ฟมาครับแต่ก็ยังใช้ได้ดียิ่งถ้าตอนนั้นคนมีเล่นเป็นกีกันเป็นยาคนยักษ์หรือว่าเล่นใจหมาอย่างเงี้ยเราสามารถหยิบชิ้นนี้ได้นะคุ้มแน่นอนงั้นนะแบบนั้นคือคุ้มแน่นอนก็สำหรับพาร์ท3ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะไปพูดถึงการคอมโบไอเทมกันครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไปทำกันบ้านมาก่อนว่ามีไอเทมชิ้นไหนทำคอมโบกับอะไรได้บ้างนะผมก็รู้ไม่ครบรู้ไม่หมดบางทีก็แบบไปนึกเอาหน้างานอะไรเงี้ยก็มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้ครับหรือว่าเข้ามาคุยกันใน Discord ก็ได้นะครับไว้เจอกันพาร์ทหน้าครับ